Perfect. Perfect. สวัสดีครับผมจากช่อง Snaker Artist Photography นะครับกล่องที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ผมได้สั่งจากทางร้านคานิบาลมานะครับคือเป็นกล่องที่ผมได้โพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวผมว่าผมจะมีการทำ unboxing ในเรื่องของกล่องสินค้าที่ผมโทรสั่งออนไลน์ของทางร้านคานิบาลมานะครับยังไงเพื่อไม่ให้การรอช้าให้เพื่อนๆเชิญเข้ามาใกล้ๆเลยครับว่าจะเปิดกล่องแต่ในสิ่งที่ขาดไม่ได้ของการเปิดกล่องคือนี่ครับมีดคัตเตอร์ผมได้เตรียมมาแล้วมาเพื่อนแล้วมาดูกล่องข้างในกันว่ามันคืออะไรว่ามันพิเศษแค่ไหนว่ามันแหลไอเทมแค่ไหนครับเข้ามาใกล้ครับจะเริ่มเปิดแล้วนะตื่นเต้นมากผมว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับผมนะแทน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 ว้าวแทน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 นี่ครับเดี๋ยวเรามาอันบ็อกซิ่งกันเลยอันนี้คือเป็นสติกเกอร์จากทางร้านคาร์นิวัลนะครับที่ผมได้ทำการสั่งซื้อทางออนไลน์มาขอวางไว้ข้างล่างก่อนนะครับด้านนี้ที่ขาดไม่ได้คือ2สิ่งนี้คือเป็นรองเท้าครับจากทางร้านคาร์นิวัลนี่2คู่นะครับแต่ว่าเป็นอะไรนะเรามาดูกันมาเพื่อนมาใกล้ๆหยิบขึ้นมาปั๊บมีอะไรบ้างในกล่อง1กล่องนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนกล่องที่2วางไว้ก่อนนะครับในนี้มีอะไรใบเสร็จครับใบเสร็จเอาไว้ในนี้ก่อนนี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์ทางร้านคาริบาลนะครับได้มา2แผ่นโอเคหมดแล้วในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเกลี้ยงแล้วตัวนี้ก่อนส่วนเรามา2กล่องนี้กันมันคืออะไรแทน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 เป็นรองเท้ายี่ห้อชื่อว่าฟิลล่าครับผมซึ่งเป็นรุ่นลิมิเต็ดของทางฟิลล่านะครับที่ทำการคอลแลบกับทางคาร์นิวัลนะครับชื่อรุ่นว่าฟิลล่า X Carnival Lนะครับรุ่น Black Yellow Blue กับ Fila X Carnival Fila X Carnival White Blue Yellow นะครับผมสั่งมา2สีก็คือสีขาวและสีดำ2สีอันนี้เป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นข้างล่างนี้สีขาวกล่องสีสันสวยงามกล่องมีดาว3ดาวตรงนี้แล้วก็ข้างๆเป็นสีเหลืองข้างบนก็เป็นแบบนี้ซึ่งผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ ผมเห็นพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละครับลองมาเปิดกล่องข้างในดูไหมว่าข้างในรองเท้าเป็นอันไหนแบบไหนยังไงให้เลือกระหว่างอันนี้สีดำกับสีขาวสีดำสีขาวสีดำสีงั้นผมขอเปิดกล่องข้างหน้าก่อนละกันเนาะมี2กล่องเดี๋ยวเปิดโชว์พร้อมกันแต่อันนี้เปิดกล่องสีขาวก่อนแล้วมาเปิดกล่องพร้อมกันเลยโอ้เป็นกล่องนี้ดีไซน์สวยนะเป็นการเหมือนที่เก็บในชั้นรองเท้าค่อยๆดึงมากข้างในมีอะไรเป็นแบบนี้นะครับอันนั้นเราขอดึงออกมาเลยโฟกโอเคเปิดออกมาดูแทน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 ว้าวเป็นแบบนี้นะครับข้างในกระดาษเรียบครับเรามาดูของพร้อมกันสวยอ่ะกริบสีขาวนะครับ
ได้ของเล่นใหม่เลยผม อันนี้เป็นตัวที่เก็บข้างในนะครับ ที่ดำทรงไว้ สวยอะพูดง่ายคำเดียวสวยมากครับ อันนี้สีขาวนะครับ มันเป็นฟิลล่ารุ่นเลนะครับของแล้วก็ร่วมกับทางคานิวัลซึ่งมันเป็นลิมิเต็ดข้างหลังนี่เห็นไหมมีตาคานิวัลข้างหลังเดี๋ยวผมให้ดูลิ้นนี่นะครับสวยอ่ะจับแล้วเด็ดอ่ะโอ้สวยมากเดี๋ยวเรามาดูสีดำนะครับเดี๋ยวเอานี้เก็บไว้ในนี้ก่อนนี่สีดำเปิดไม่กั้นฟังดึงออกมาเลยว้าวสีดำนี่ครับปลายยังอยู่นะครับเดิมแกะออกมาสวยสีดำก็สวยครับสีขาวก็สวยดีข้างหลังเป็นคาริวัลสวยมากนะครับอันนี้สีดำข้างในก็เป็นกระดาษนี้แล้วก็เกาะข้างในให้เหนียวไว้จับเก็บสวยไหมผมว่ามันสวยนะผมว่าไม่รู้ว่าใครจะชอบเหมือนผมมาแต่ผมชอบสวยดีนี่พื้นมันเดี๋ยวผมมีอินเสิร์ตสวยๆทั้ง2คู่นะครับตอนท้ายคลิปเดี๋ยวติดตามดูได้นะครับท้ายคลิปสวยจริงเป็นไงครับเพื่อนๆที่ผมได้ทำการอันบ็อกซิ่งไปพอจะถูกใจกันไหมกับ2คู่นี้สีขาวหรือสีดำแต่ถ้าชอบทั้ง2คู่จัดเลยครับ2คู่เหมือนผมทางคานิวัลไม่ได้สปอนเซอร์อะไรผมนะครับผมชอบในสีสันรองเท้าเลยมาทำการอันบ็อกซิ่งอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามันเป็นเนื้อผ้าแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับยังไงก็ลองไปดูและสั่งซื้อได้ครับทางร้านนี้นะครับลองไปกดเอาเองนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมีอินเสิร์ตให้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับช่วยเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดติดๆขัดไปซึ่งเป็นคลิปแรกของผมนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ช่วยกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามจะมีคลิปเด็ดๆข้างหน้าต่อไปครับหรือว่าผมอาจจะใส่รองเท้า2คู่นี้ไปวอล์กอินที่ไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็ติดตามใน EP 2 ต่อไปนะครับครับผมสวัสดีครับผม Perfect.